คุณรู้จักเหล็ก GI ดีพอหรือยังเหล็ก GI หรือที่อาจรู้จักกันในชื่อเหล็กขาวเหล็กชุบซิงค์เหล็กพรีซิงค์หรือเหล็กกันวาไนท์ในคลิปนี้ผมขอรวบเป็นชื่อเหล็ก GI แล้วกันนะครับในการผลิตเหล็ก GI จะนำเหล็กแผ่นไปผ่านกระบวนการเคลือบสังกะสีบนเนื้อเหล็กก่อนนำไปใช้ทำท่อเหล็กต่างๆซึ่งชั้นเคลือบนี้จะเปรียบเสมือนชั้นป้องกันอีกชั้นที่จะป้องกันเนื้อเหล็กไม่ให้ขึ้นสนิมหรือถูกกัดกร่อนจากสภาพแวดล้อมภายนอกทำให้เหล็ก GI มีอายุการใช้งานนานกว่าเหล็กธรรมดาทั่วไปตามมาตรฐานมอก.ชั้นเคลือบจะต้องหนาไม่น้อยกว่า60 กรัมต่อตารางเมตรอีกทั้งท่อ GI ก็จะมีประเภทที่แตกต่างกันไปส่วนจะมีแบบไหนนั้นมาดูกันครับ 1. GIH เหล็ก GI แบบ H จะใช้เหล็กเรียดร้อนเป็นเนื้อเหล็กหลักก่อนนำไปเคลือบสังกะสีอีกชั้นซึ่งสภาพผิวเหล็กหลังเคลือบนั้นจะหยาบกว่าแบบเหล็กรีดเย็นโดยเหล็กที่ใช้จะมีชั้นคุณภาพ SGS4 อิงตามมอก. 3243 2564และมักใช้เหล็กที่มีความหนาอยู่ที่ 2.0 ถึง 3.2 มิลลิเมตร 2. เหล็ก GI จะใช้เหล็กรีดเย็นเป็นเนื้อเหล็กหลักก่อนนำไปเคลือบสังกะสีสภาพผิวเหล็กหลังเคลือบจะเรียบกว่าเหล็กรีดร้อนและเหล็กที่ใช้จะมีชั้นคุณภาพ SGCC โดยอิงตามมอก. 502561และปัจจุบันจะมีมอก. 502565ที่ปรับปรุงใหม่อีกด้วยซึ่งเหล็กที่ใช้จะมีความหนาอยู่ที่ 1-2 มิลลิเมตรเหล็ก GI 2 ประเภทแรกนี้มักจะใช้ในงานเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านและออฟฟิศและใช้ทำท่อสำหรับงานโครงสร้างทั่วไปโดยสำหรับท่อแป๊บแบนแป๊บโปร่งและแป๊บกลมตัวเหล็กจะต้องเป็นชั้นคุณภาพ STK หรือ STKR 290 ถึง 490 โดยเลขที่ระบุต่อท้ายจะบ่งบอกถึงค่าความต้านแรงดึงมีหน่วยเป็นเมกะพาสคาลโดยจะอิงตามมอก. 1072561แต่หากเป็นเหล็กตัว C จะมีชั้นคุณภาพ G340 ถึง 490 อิงตามมอก. 28172562 3. GA หรือกันวานิลจะใช้เหล็กรีดเย็นไปเคลือบชั้นสังกะสีหลังจากนั้นจะนำเหล็กไปผ่านการอบอ่อนด้วยอุณหภูมิขั้นต่ำ540 องศาเซลเซียสทำให้เกิดปฏิกิริยาระหว่างเหล็กและสังกะสีและจะสร้างชั้นอัลลอยที่มีทั้งเหล็กและสังกะสีผสมกันทำให้เหล็ก GA หรือกันวานิลนั้นจะทนการกัดกร่อนได้ดีกว่าเหล็ก GI ส่วนผิวเหล็กด้านนอกนั้นจะมีสีเทาด้านและทาสีติดได้ง่ายกว่าเหล็ก GA หรือกันวานิลจะมีมอก. 2985-2562 รองรับโดยจะใช้เหล็กที่มีความหนาตั้งแต่ 1-2 มิลลิเมตรซึ่งเหล็ก GA จะนิยมใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์แต่กลับไม่เป็นที่นิยมใช้ในงานก่อสร้างมากนักเนื่องด้วยเหล็ก GA จะแพงกว่าเหล็ก GI อยู่มากทำให้คนนิยมใช้เหล็ก GI มากกว่านั่นเองนอกจากนี้จะมีเหล็กเคลือบสังกะสีอีกประเภทนั่นคือเหล็กแมสโดยในชั้นเคลือบสังกะสีจะมีอลูมิเนียม 5-13% และแมกนีเซียม 2-4% ผสมอยู่ในชั้นเคลือบทำให้เหล็กแมสมีอายุการใช้งานมากกว่าเหล็ก GI ถึง 100%ซึ่งเหล็กที่ใช้นั้นจะมีความหนาตั้งแต่ 1-2 มิลลิเมตรซึ่งอยู่ภายใต้มอก. 2981-2562 โดยจะเป็นมาตรฐานสำหรับเหล็กที่จะนำไปใช้แปรรูปเท่านั้นหากนำไปทำท่อจะยังไม่อยู่ในมอก. ปัจจุบันแต่ว่าจะยังมีมาตรฐาน JIS ที่รองรับเหล็กแมสหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเห็นภาพรวมของเหล็ก GI หรือเหล็กเคลือบสังกะสีนะครับ